สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับเราจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องแก้ราคะโทสะโมหะได้อย่างไรเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับตอนนี้ไปพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เพราะใจนี่มันฝึกได้ยากเราต้องฝึกบ่อยๆต้องมันนั่งสมาธิภาวนาบ่อยๆถ้าปล่อยให้อยู่ตามยถากรรมแล้วมันก็จะหาความสงบไม่ได้จะฟุ้งซ่านเลยไปดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้นั่งสมาธิภาวนาเพื่อเราจะได้มีสติเพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปเพ่งเข้าไปหาความรู้สึกอยู่ตรงไหนจิตก็อยู่ตรงนั้นดังนั้นให้พากันตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่แก่การกระทำถ้าเราไม่กระทำลงไปแล้วมันไม่มีความดีต่างๆมันก็เกิดอยู่แก่การกระทำความชั่วก็เหมือนกันอยู่เฉยๆจะให้ความดีความชั่วมันเกิดขึ้นในจิตใจมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะให้พึงพากันเข้าใจความหมายของคำว่าบุญและบาปมันก็ไม่ยากอยู่กับเรื่องบุญและบาปนี่แหละชีวิตของมนุษย์เราท่านมีบุญเกิดขึ้นที่ไหนบาปมันก็เกิดขึ้นที่นั่นมันเป็นศัตรูกันในระหว่างบุญและบาปถ้าผู้ใดเอาชนะบาปไม่ได้บุญก็ย่อมเจริญขึ้นไม่ได้ดังนั้นนะให้สังเกตดูอย่างที่เขาปลูกพืชต่างๆลงในดินนะพอปลูกพืชลงไปหญ้ามันก็ลุกขึ้นมาท่วมเลยดังนั้นเจ้าของสวนก็จึงต้องดายหญ้าอยู่เสมออย่าให้มันขึ้นท่วมต้นไม้ที่มีผลเมื่อดายหญ้าออกเสมอไปต้นไม้ที่มีผลมันก็งอกงามขึ้นได้เต็มที่ผลิดอกออกผลให้เจ้าของผู้ปลูกนั้นได้รับประทานหรือได้ขายอันนี้ชั้นใดก็เป็นเช่นนั้นแหละกายวาจาใจนี่นะเป็นบ่อเกิดของบุญและบาปถ้าเราปลูกศรัทธาลงในบุญกุศลได้อย่างนี้บาปมันก็ย่อมตามมารบกวนเอาเหมือนอย่างหญ้ามันรบกวนต้นไม้ที่มีผลนั่นแหละดังนั้นเราจึงต่อสู้กับมารคือกิเลสบาปธรรมต่างๆเช่นมันเกิดความโลภขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ต้องต่อสู้กัน
ด้วยความเป็นผู้ฝึกจิตใจให้ไม่ให้เป็นคนตนีมีใจคอกว้างขวางเผื่อแผ่นั่นความโลภมันก็ถึงหายไปถ้าหากว่าไม่ฝึกทำตนเป็นคนกว้างขวางเห็นแต่แก่ตัวอยู่ร่ำไปอย่างนี้ความโลภความตนีมันก็ไม่หายเป็นอย่างนั้นการฝึกตนนี่นะมันมีคู่ปรับอยู่อันความโกรธก็เหมือนกันนะมันก็มีเมตตากรุณานั่นแหละเป็นคู่ปรับถ้าบุคคลใดไม่เจริญเมตตากรุณาให้เกิดขึ้นในใจความโกรธนั้นมันก็ไม่บรรเทาเบาบางเลยกับศีลเมื่อสมทานมั่นในศีลลงไปจริงๆมันก็บรรเทาความโกรธได้เพราะว่าที่พระเจ้าทรงบัญญัติเรื่องศีลนั่นก็คือบัญญัติการไม่ให้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นดังนั้นผู้ที่มาเห็นโทษแห่งการเบียดเบียนซึ่งกันและกันว่ามันเป็นทุกข์เป็นกรรมเป็นเวรเช่นนี้แล้วก็พยายามเจริญเมตตาเสมอสมทานมั่นในศีลลงไปเช่นนี้ความโกรธมันก็เบาบางลงถ้าไม่ละความโกรธศีลก็ไม่บริสุทธิ์จิตก็ไม่บริสุทธิ์ใจก็เศร้าหมองขุ่นมัวการภาวนาก็ได้ชื่อว่าเป็นการกำจัดความหลงออกไปจากจิตใจการฝึกใจให้เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมานั่นแหละเป็นอุบายวิธีขจัดความหลงออกจากจิตใจความหลงนี่ก็ชื่อว่าเป็นศัตรูแก่ความรู้มันเป็นอย่างนั้นความโกรธความพยาบาทเบียดเบียนมันก็เป็นศัตรูต่อศีลถ้าผู้ใดบรรเทาความโกรธไม่ได้ก็ทำศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้แน่นอนทีเดียวมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นความโลภความตนีความห่วงใยอะไรต่างๆก็เป็นศัตรูต่อความบริจาคทานขันเมื่อคิดว่าจะบริจาคทานมาไอ้ความโลภความตนีมันก็เกิดขึ้นในใจเช่นว่าอ้าวให้เพื่อนก็หมดตัวสิอย่างนี้ถ้าไปรู้อำนาจแก่กิเลสเหล่านั้นมันก็ให้ทานไม่ได้หรือว่าได้แก่อภัยทานการให้อภัยแก่บุคคลอื่นและสัตว์อื่นที่มาล่วงเกินตนเช่นสัตว์อย่างนี้ลิ้นยุงตะขาบหรือว่าแมลงป่องงูอะไรพวกนี้แหละมันของมันมีพิษมันกัดเขาแล้วก็เจ็บปวดถ้าคนธรรมดาสามัญไม่มั่นในศีลแล้วก็ไปฆ่ามันนะอย่าเห็นมันนะอย่างนี้เลยไม่ยอมให้อภัยต่อมันถ้าผู้มีคุณธรรมอยู่ในใจก็ย่อมให้อภัยแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะว่านิสัยของสัตว์นั้นมันเป็นอย่างนั้นมาแต่กำเนิดของมันที่มันมากัดตนก็เพราะตนเผลอตนไม่ระมัดระวังตัวแล้วไปโทษแก่แต่สัตว์ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเองเนี่ยตัวเองขาดการระมัดระวังมันถึงได้กัดเอาก็ให้อภัยแก่มันไป
ไม่ทำลายล้างผลาญมันอย่างนี้มันถึงมีศีลบริสุทธิ์ได้คนเรานะต้องมีธรรมประกอบด้วยต้องมีเมตตากรุณารู้จักให้อภัยแก่ศัตรูอย่างนี้แหละถ้าไม่มีอภัยทานนี่แล้วศีลก็ไม่บริสุทธิ์ได้มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนเห็นแก่ตัวถือมั่นว่าตัวน่ะเป็นผู้มีอำนาจบาดใหญ่เป็นมนุษย์น่ะก็ย่อมมีอำนาจเหนือสัตว์ในบัดนี้ก็ไม่ยอมให้อภัยต่อสัตว์นี่นะมันจึงเป็นกรรมเป็นเวรไม่รู้แล้วนั่นแหละคนเราเกิดมาในโลกนี้กรรมเวรมันตามมาสนองเอาโรคภัยเบียดเบียนอย่างร้ายแรงรักษาอย่างไรก็ไม่หายนี่เรียกว่ากรรมเวรกรรมที่ได้เบียดเบียนสัตว์มาแต่ก่อนมันติดตามมาสนองเอาผู้ที่ไม่มีกรรมไม่มีเวรเช่นนั้นก็มีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งมันเสวยวิบากกรรมอันนั้นหมดมาแล้วบัดนี้บุญอำนวยผลให้เกิดมาเป็นคนจึงมีร่างกายสมบูรณ์ยังไม่ค่อยมีโรคภัยอันร้ายแรงมาเบียดเบียนอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผู้ที่ไม่ได้ทำบาปเหล่านั้นมาเป็นผู้เว้นจากบาปจากการเบียดเบียนต่างๆผู้นั้นไม่มีกรรมไม่มีเวรอะไรติดตัวมาแต่ชาติก่อนเกิดมาชาตินี้ก็จึงมีร่างกายสมบูรณ์ไม่วิบัติขัดข้องแต่อย่างใดได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ไอ้ผู้มีกรรมมีเวรนี่พอทำสมาธิภาวนาเข้าไปกรรมเวรเนี่ยมารบกวนจิตใจสงบไม่ได้พุ่งซ่านเลื่อนลอยอยู่อย่างนั้นให้นึกถึงบาปกรรมที่ตนทำมาแล้วร้อนใจจิตใจก็จึงลงไม่ได้สงบไม่ได้เลยนี่แหละเรื่องบาปเรื่องกรรมผู้ใดไม่ภาวนาไม่รู้ไม่เห็นจิตใจตนเร่าร้อนอยู่อย่างไรก็ไม่รู้ตัวก็ปล่อยให้มันร้อนไปอยู่นั่นแหละเรียกว่าไม่รู้ทางไม่รู้แนวทางที่จะระงับจิตใจที่เร่าร้อนนั้นก็ปล่อยให้กิเลสบาปประธรรมทั้งหลายมันเผาจิตไปบางคนก็คล้ายๆกับว่าตกนรกทั้งเป็นเลยร่างกายนี่เห็นดูภายนอกผิวเผินดูมันสบายดีแต่ข้างในเข้าไปนั้นสิจิตใจเดือดร้อนวุ่นวายอยู่นั้นอันนี้ผู้ภาวนาก็รู้ตัวถ้าผู้ใดภาวนาไปเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่ามันมีบาปอยู่ในจิตใจนี่ก็ต้องเพียรพยายามไม่ถอยหลังเหมือนอย่างพรานป่าคนหนึ่งแต่ครั้งอดีตการนู่นเข้ามาบวชในพระศาสนาบวชแล้วบาปกรรมที่ทำนั่นน่ะไปเบียดเบียนสัตว์นั่นนั่งภาวนาอยู่มีแต่โงกแต่ง่วงไม่ชื่นบานเลยนั่นแหละบาปกรรมมันครอบงำเอาแต่เพื่อนก็ไม่ถอยนั่งอยู่บนบกมันง่วงเหงาหาวนอนก็ลงไปภาวนาอยู่ในน้ำแช่น้ำอยู่นั่นแหละเอาพ้นแต่คอขึ้นไปถ้ามันหนาวจะเต็มที่หลายก็ขึ้นไปนั่งภาวนาอยู่บนบกนั่งไปนั่งมามันอุ่นแล้วเกิดง่วงขึ้นมาก็ลงไปแช่น้ำอยู่ในน้ำในตำราท่านกล่าวว่า
ท่านผู้นั้นพยายามละบาปอกุศลนั้นอยู่ถึง12 ปีบาปกรรมนั้นจึงได้หมดไปในที่สุดท่านก็ได้บรรลุโสดาบันอันนี้แหละความเพียรความพยายามนี่นะมันทำให้อินทรีย์บารมีแก่กล้าขึ้นมาได้ผู้บางคนก็สามารถบรรลุมรรคผลขั้นต้นนี้ได้เหมือนอย่างพรานป่าคนนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าพากันท้อถอยถ้าท้อถอยแล้วกิเลสบาปธรรมมันก็ได้ท่ามันก็ได้เปรียบมันก็ครอบงำจิตใจไปอย่างนั้นก็มีใจขุ่นมัวเศร้าหมองไปไม่เบิกบานผ่องใสผู้เป็นเช่นนี้ถ้าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์ก็อยู่ในพรหมจรรย์ไม่ได้ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็ปฏิบัติธรรมต่อไปไม่ได้ท้อใจเพราะใจอ่อนแอท้อแท้ใจไม่มีกำลังมันก็ปฏิบัติธรรมไปไม่ได้เหมือนอย่างคนเดินทางไกลอย่างนี้แหละถ้ากำลังกายไม่เพียงพอก็เดินไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นต้องมีกำลังกายเข้มแข็งการเดินทางไกลมันก็จึงค่อยไปได้สะดวกดีถึงจุดหมายปลายทางได้อันนี้ชั้นใดก็เป็นเช่นนั้นแหละการที่บุคคลจะแสวงหาความสุขอันแท้จริงมันก็ต้องสั่งสมบุญกุศลให้เป็นกำลังใจต่อสู้กับมารคือกิเลสบาปธรรมต่างๆดังกล่าวมานั้นนะต่อสู้กันไปเรื่อยๆไปจิตใจมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยพอมันระงับกิเลสได้แต่ละอย่างละอย่างจิตใจนี่มันก็สูงขึ้นและกล้าหาญไม่อ่อนแอถ้าผู้มีคุณธรรมหรือมีอินทรีย์น้อยอ่อนเนื่องจากประมาทขี้เกียจขี้คร้านทำความเพียรภาวนาเช่นนี้นี่มันไม่กล้าหาญได้จิตใจนะมีแต่อ่อนแอเปิดช่องโหว่ให้กิเลสบาปธรรมมันเข้าครอบงำได้ดังนั้นแหละเมื่อรู้อย่างนี้แล้วจงพากันตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่ฝึกใจนี่ที่มันอ่อนแอให้มันเข้มแข็งขึ้นด้วยการนึกถึงบุญกุศลคุณพระรัตนตรัยเอาเป็นที่พึ่งอย่างนี้แล้วจิตใจไม่อ่อนแอเมื่อมันได้ที่พึ่งอันประเสริฐแล้วนั้นอย่าไปสนใจว่าอย่าไปท้อแท้ใจว่าทำไมเราจึงภาวนาไม่เป็นจิตจังไม่ลงไม่ต้องสงสัยมันอาจจะเป็นสักวันหนึ่งเมื่อเราทำความเพียรอดกลั้นทนทานต่ออำนาจของกิเลสไม่ปล่อยใจให้ไหลไปตามมันอย่างนี้แล้วเมื่อใจไม่เท่ากับกิเลสแล้วกิเลสมันจะเกิดไม่ได้เลยมีแต่มันดับไปสูญไปสิ้นไปเท่านั้นแหละอันกิเลสมันยังมีอยู่นี่เพราะว่าจิตชอบมันสร้างมันขึ้นมานี่มันเพียงนั้นถ้าเราอยู่โดยลำพังนี่จะให้กิเลสมาครอบงำจิตใจนี่ไม่ได้มันไม่มีอำนาจอะไรจะมาครอบงำจิตได้อำนาจมันอยู่ที่จิตต่างหากจิตนี่มีอำนาจทั้งสองทางมีอำนาจทางฝ่ายอกุศลทางหนึ่งมีอำนาจทางฝ่ายกุศลอีกทางหนึ่งถ้าจิตไม่ฉลาดมันก็มักจะชอบไปในทางอกุศลถ้าจิตฉลาดมีปัญญาดีมันก็จะชอบไปในทางบุญกุศลมันมองเห็นว่าบุญกุศลนี่แหละ
นำสุขมาให้แก่ผู้กระทำบำเพ็ญให้เกิดมีบุญเกิดจากการให้ทานบุญเกิดจากการรักษาศีลบุญเกิดจากภาวนาสมาธินี่บุญสามประเภทนี้นะมันรวมกำลังกันอยู่ที่จิตใจนี่แห่งเดียวมันก็ทำใจเข้มแข็งให้มีกำลังกล้าหาญต่อสู้กับกิเลสต่างๆได้ให้พากันเข้าใจใจจะกล้าหาญเข้มแข็งได้ก็เพราะเรามันนึกถึงบุญถึงคุณเสมอเราไม่ไปพอใจกับสิ่งใดๆในโลกเพราะทุกสิ่งในโลกนี้มีแต่อนิจจังไม่เที่ยงทั้งนั้นดังนั้นน่ะอย่าไปใส่ใจกับมันให้มันใส่ใจกับบุญกับคุณความดีที่เราทำแต่ละวันและวันให้คำนึงดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราทำความดีอะไรบ้างเราทำในใจไว้อย่างไรนี่ต้องมากรวดกาดูตนของตนเองถ้าไม่กรวดกาอย่างนั้นมันก็รู้ไม่ได้มันก็รวบรวมเอาความดีที่กระทำทางกายทางวาจามาไว้ในจิตใจนี้ไม่ได้ต่อเมื่อเราพิจารณาอยู่เสมอเห็นว่าจิตใจของตนนี่มันน้อมไปในทางแห่งความสงบมันไม่ต้องการความฟุ้งซ่านเลื่อนลอยอย่างนี้นะมันก็น้อมไปในทางสงบแล้ววันนี้ยุติการงานต่างๆเช่นกลางคืนอย่างนี้นะเราไม่ได้ทำการงานอะไรอย่าไปเห็นแก่หลับแก่นอนนะต้องทำความเพียรภาวนาฝึกจิตใจที่ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยให้มันสงบลงโดยการเพ่งอย่างว่ามาแล้วนั่นนะการเพ่งนี่แหละมันทำให้จิตมีอำนาจขึ้นมาให้เข้าใจถ้าไม่เพ่งแล้วใจมันหล่อแหละมันอ่อนแอเหตุนั้นนั่งสมาธิเราต้องกำหนดสติเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนั้นให้ใจมันนิ่งอยู่ภายในไม่ให้มันคิดซ่านไปในอารมณ์ต่างๆถ้าจุดจิตมันหยุดนิ่งอยู่ได้นานมันก็มีกำลังขึ้นมามันก็มีกำลังเข้มแข็งไม่หวั่นไหวต่อเหตุต่างๆที่กระทบกระทั่งมานี่แหละการสร้างกำลังใจให้พากันเข้าใจผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาตั้งนมนานกำลังใจยังไม่เข้มแข็งก็มีอ่อนแอถ้าไม่มีเรื่องอันร้ายแรงมากระทบกระทั่งมันก็ยังชั่วพอสงบอยู่ได้ถ้ามีเรื่องไม่ดีไม่งามอันร้ายแรงกระทบกระทั่งมาทนไม่ไหวมีแต่สารภาพว่าอดไม่ได้ทนไม่ไหวนั่นก็แสดงว่าจิตใจมันท้อแท้นะใจมันอ่อนแอมันขาดขันติธรรมแล้วก็รู้ตัวสินั่นน่ะสร้างขันติธรรมให้เกิดมีขึ้นในตนให้ได้อดกั้นทนทานต่อเรื่องชั่วร้ายต่างๆภายนอกที่กระทบกระทั่งมาไม่หวั่นไหวไปตามมันแล้วมันก็ดับไปเองมันสำคัญที่จิตหวั่นไหวไปตามมันก็ไปยึดถือเอาอย่างนี้นะยึดถือเอาว่าคนนั้นดีคนนี้ชั่วตนดีตนชั่วอย่างนั้นอย่างนี้บางคนก็ไปโทษตัวเองแล้วก็เบื่อหน่ายตัวเองว่าตนเองนี่เป็นคนชั่วอย่างนี้แหละ
ก็รู้ว่าตนเป็นคนชั่วมีนิสัยชั่วแล้วไม่ใช่ว่ามันจะชั่วอยู่นั้นเรื่อยไปถ้ารู้ตัวแล้วกลับจิตมาทำความดีเข้าไปทำความชื่นชมยินดีในข้อวัดปฏิบัตินี่โน้มใจไปในทางเมตตากรุณาไม่โน้มใจไปในทางเบียดเบียนจิตใจนี้มันก็เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมกรุณาธรรมก็ไม่เบียดเบียนใครเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้นั้นน่ะก็จึงได้มีใจผ่องใสใจหนักแน่นมันถึงต้านทานต่ออำนาจกิเลสต่างๆเหล่านี้ได้ในเมื่อตนยังถอนรากของกิเลสเหล่านี้ออกจากจิตใจไม่ได้หมดเพียงแต่ตัดก้านรานกิ่งมันเท่านั้นธรรมดาต้นไม้นะถ้ารากมันยังดูดอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้อยู่เนี่ยมันก็งอกขึ้นวันยังค่ำแหละกิ่งใดที่ตัดออกไปแล้วมันก็งอกขึ้นมาใหม่อยู่นั่นแหละชั้นใดบุคคลผู้ทำความเพียรละกิเลสนี่ถ้าหากว่าทำเบาๆบางๆไม่เอาจริงเอาจังเช่นนี้นี่มันก็เอาชนะกิเลสไม่ได้เมื่อเวลาจิตใจมันเลื่อนลอยฟุ้งซ่านไปมันก็เปิดช่องทางให้กิเลสครอบงำจิตไม่มีอิสระเสรีอะไรในขณะนั้นนะถูกกิเลสจูงไปไงก็ทำไปพูดไปตามกิเลสอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อันจิตใจคนธรรมดาสามัญนี่นะเมื่อยังถอนรากกิเลสออกไม่ได้นะเวลาที่เรามีสติมีสมาธิอยู่มีปัญญาอยู่นี่กิเลสมันก็นอนเนื่องอยู่ในใจนะมันไม่โผล่ออกมาหรอกต่อเมื่อตนเองเนี่ยเผลอสติเข้าไปการควบคุมจิตไม่เพียงพอเปิดช่องโหว่ให้กิเลสมันก็เห็นช่องโหว่แล้วมันก็เกิดขึ้นมาเลยอย่างนี้นะดังนั้นให้พากันรู้จักว่าการที่เราปฏิบัติธรรมบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติดังกล่าวมานั้นนะก็เพื่อกำจัดกิเลสต่างๆเหล่านี้ให้เบาบางหรือหมดไปสิ้นไปจากดวงจิตนี้เพราะกิเลสมารบกวนจิตใจหาความสบายไม่ได้ต้องมองให้มันเห็นถ้ามองไม่เห็นโทษของกิเลสดังกล่าวมานี่มันก็ไม่อยากทำความเพียรเกิดความขี้เกียจขี้คร้านขึ้นมาแล้วผู้ที่มันขยันทำความเพียรนะเพราะเห็นโทษของกิเลสมันมาทำจิตใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนะนี่เบื่อหลายเมื่อเบื่ออย่างนี้เราจะไปขับไล่กิเลสโดยวิธีอื่นให้ออกไปจากจิตใจนะมันไม่ได้เลยไม่มีทางมีแต่ทางเดียวเนี่ยทางบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติไปนับแต่การให้ทานเป็นต้นมาดังกล่าวแล้วนั่นนะไม่ท้อไม่ถอยแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็เบาบางออกไปจากจิตใจเพราะข้อปฏิบัติ3ประการเนี่ยมันพอดีกับกิเลส3กองพอดีกันเลยนั่นแหละพระพุทธเจ้าสอนให้เราบำเพ็ญให้ติดต่อกันไปสม่ำเสมอทั้ง3ข้อนี่ให้มันพร้อมกันไปเอาการให้ทานอย่างนี้นะมาเข้าว่าใจของเราเปิดกว้างอยู่อย่างนั้นไม่ตนีทีเหนียวเมื่อใครมาขอพิจารณาเห็นว่าสมควรให้อย่างนี้เราก็ให้มันไปเมื่อเห็นว่าไม่สมควรให้ก็ไม่ให้เราเปิดใจให้กว้างขวางไว้เช่นนี้ความโลภความตนีมันก็ครอบงำจิตใจไม่ได้
นั่นนะไม่ใช่ว่าเราจะให้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่หรอกก็เลือกให้บุคคลที่ควรให้นะบุคคลใดไม่ควรให้ก็ไม่ให้อย่างเช่นคนที่ไม่ใช่นักบวชนี่นะมีกำลังร่างกายดีอยู่อย่างนี้ไปเที่ยวขอทานเขากินอย่างนี้มันไม่สมควรจะให้เลย ถ้าให้ทานเข้าไปแล้วมันก็เอาไปกินแล้วก็นอนไม่ทำการงานอะไรมันขวางโลกแบบนั้นนะมันถ่วงโลกไม่ให้เจริญไปได้ก็ไม่ควรให้บุคคลเช่นนั้นบุคคลใดทุกคนละภาพไม่สามารถจะเลี้ยงตัวเองได้อย่างนี้เห็นเขาแล้วก็สงสารอย่างนี้ก็สมควรให้สมควรสงเคราะห์อย่างนี้แหละถ้าพูดถึงการให้ในพุทธศาสนานี่ก็ต้องเลือกเหมือนกันนะอันพระภิกษุสามเณรผู้รับทานผู้รับทายทานของชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ทุศีลก็มีศีลก็มีอย่างนี้แหละมันก็อยู่ในดุลยพินิจในสายตาของชาวบ้านผู้นับถือพระพุทธธรรมพระสงฆ์เอาเป็นที่พึ่งนั่นแหละมันอยู่ในสายตาอยู่ในความพินิจพิจารณาว่าพระสงฆ์สามเณรหมู่ใดเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้นะก็จึงค่อยถวายทานในพระสงฆ์เหล่านั้นพระสงฆ์เราได้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมในวินัยแสวงหาแต่ลาภสักการะแสวงหาแต่เกียรติยศชื่อเสียงไม่สำรวมในธรรมในวินัยเลยอย่างนี้ก็ไม่สมควรที่จะให้ทานพอให้ไปแล้วเพื่อนก็จะไปทำความชั่วต่อไปก็ได้ชื่อว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรงก็ว่าได้เพราะฉะนั้นน่ะในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเปรียบเทียบไว้ว่านาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษหมู่สัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะเป็นโทษเพราะฉะนั้นทานที่ให้แก่ท่านผู้สิ้นราคะโทสะโมหะแล้วจึงมีผลมากดังนี้มันก็เป็นความจริงในพระองค์เจ้าเปรียบเทียบนะบุคคลทำนาปลูกข้าวลงในนาแล้วปล่อยให้หญ้าขึ้นท่วมข้าวอย่างนี้ข้าวนะก็ไม่งามเลยสูบซีดไปได้ผลเพียงนิดหน่อยดังนั้นผู้ที่ทำนาก็ดีทำสวนก็ดีจึงระมัดระวังพืชศัตรูพืชต่างๆวัชพืชเมื่อมันวัชพืชหรือว่าต้นหญ้ามันงอกงามขึ้นมาก็ถอนออกไปให้เหลือแต่ต้นไม้มันก็มีโอกาสได้หาอาหารเลี้ยงตัวมันได้เต็มที่มันไม่มีหญ้าอื่นมาแย่งกินอาหารมันอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละบุคคลทำบุญกุศลลงไปก็บุญกุศลก็ยังเกิดขึ้นในใจนั่นแหละแต่ที่นี้บาปก็เกิดขึ้นไม่พยายามสกัดกั้นบาปไว้บาปเกิดขึ้นแทรกแซงใจบุญกุศลก็อ่อนกำลังลงเสื่อมลงไปก็ฉะนั้นแหละให้พากันเข้าใจไอ้บุญกุศลที่เป็นส่วนโลกีเนี่ยมันมีบาปเป็นคู่มาแต่ไหนแต่ไรมีบาปคอยขัดขวางแต่ถ้าได้บรรลุโลกุตระธรรมไปแล้วอย่างนี้ส
ส่วนใดที่บรรลุไปแล้วนั้นกิเลสส่วนนั้นจะถอนรากออกไปเลย จะไม่เกิดขึ้นอีกก็ยังแต่กิเลสส่วนที่ยังละไม่ได้ก็ต้องเพียรพยายามละมันต่อไปจนกว่ามันจะหมดสิ้นสำเร็จถึงอรหัตผลถ้าถึงอรหัตผลแล้วก็หมดกิจที่จะต้องทำกิจส่วนตัวหมดไปเลยเมื่อนี้ก็มีทำกิจผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นไปเรื่อยๆจนกว่าหมดอายุสังขารแล้วก็ดับขันธ์เข้าสู่นิพพานไปปลายทางของชีวิตมันอยู่ที่พระนิพพานเพราะฉะนั้นนะให้พึงพากันเข้าใจทัศนคติในทางพระพุทธศาสนามีพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางถ้าไม่บรรลุถึงพระนิพพานตราบใดแล้วก็จะวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้แหละเดี๋ยวเกิดมามันความหลงเขาครอบงำไปทำบาปทำกรรมไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรของเสพติดให้โทษต่างๆนี่เมื่อถูกความหลงครอบงำเข้าหรือมิฉะนั้นไปคบกับคนพาลเข้าไปเช่นนี้คนพาลก็ชักจูงไปทำบาปนะชีวิตก็ตกต่ำลงไปก็มีแต่ไปสู่ทุกข์แบบนี้นะนั่นแหละไปทนทุกข์ทรมานอยู่นานพ้นทุกข์นี่นะคิดให้มันเห็นนะเรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่มีจริงๆอ่ะพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าตัณหาหนึ่งมานะหนึ่งทิฏฐิหนึ่งทั้งสามอย่างนี้ทำสัตว์ผู้ประกอบกิเลสเหล่านี้นะให้เนิ่นนานให้นานช้าหมายความว่านานถึงพระนิพพานนะนานพ้นทุกข์เพราะกิเลสเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเหตุให้คนเราทำบาปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเนื้อบาปกรรมนั้นมันก็นำจิตวิญญาณไปเกิดในนรกอบายภูมิอายุของสัตว์นรกนี่ยืนยาวกว่าอายุของเทวดาบนสวรรค์นี่ท่านกล่าวไว้ในตำรานะเป็นเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นให้กลัวแต่ภัยในนรกในพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้านั้นในหนังสือพระไตรปิฎกนั้นไปกลัวดูสิพระองค์สอนว่าให้กลัวแต่ภัยในนรกอยู่อย่างนี้แหละมันก็เป็นความจริงแท้ๆถ้าบุคคลไม่กลัวต่อภัยในนรกแล้วมันก็ทำบาปเรื่อยไปไม่รู้สึกตัวไม่คิดละบาปเลยอย่างนี้นะบาปมันก็ติดสอยห้อยตามอำนวยผลให้เป็นทุกข์ไปเรื่อยๆสิเพราะว่าตนมันสร้างมันขึ้นมาเรื่อยๆไม่ตัดทอนมันให้มันน้อยลงให้มันหมดไปสิ้นไปมันเป็นอย่างนั้นชีวิตของคนเรานี่นะเหตุที่มันจะได้ประสบกับความทุกข์เมื่อกล่าวโดยย่อแล้วก็ขี้คร้านทำกุศลคุณงามความดีมันขยันทำความชั่วนี่แหละสาเหตุที่มันจะตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ในโลกนี้ถ้าผู้ใดมาฝึกตนให้เป็นคนมั่นขยันทำความดีเข้าไปแล้วอย่างนี้เนี่ยเกียจคร้านทำความชั่ววันนี้ตรงกันข้ามเลยใครชักชวนไปทำกรรมชั่วไม่เอาแล้วเบื่ออย่างนี้ใครชักชวนไปทำความดีทำบุญกุศลก็พอใจทำเต็มที่เลยอย่างนี้นะฝึกจิตใจให้มันพอใจยินดีในกุศลคุณงามความดี
สูงขึ้นไปโดยลำดับจนตลอดถึงพระนิพพานเราพอใจในพระนิพพานไว้เป็นอย่างยิ่งทีเดียวไม่เช่นนั้นแล้วก็จะไม่ถึงพระนิพพานง่ายๆเลยบางคนก็ไม่ชอบไปพระนิพพานเพราะว่าเมื่อท่านแสดงเรื่องพระนิพพานเนี่ยเป็นสภาพของธรรมที่ดับสนิทไม่มีตัณหาเหลือหลออยู่แม้แต่น้อยเดียวเหตุดังนั้นมันถึงไม่ได้ไปเกิดในรูปในนามอื่นต่อไปเพราะว่าตัณหาอุปทานมันดับไปแล้วบางคนก็ไม่ชอบเลยไม่อยากให้ตัณหามันดับมันไม่สนุกการที่มีตัณหาอยู่ในหัวใจเนี่ยมันอยากไปไหนก็ไปอยากร้องก็ร้องอยากรำก็รำอยากดีดสีตีเป่าก็ดีดสีตีเป่าอยากไปดูภาพยนตร์ลิเกละครอะไรก็ไปดูได้ตามสบายมันว่าสนุกสนานดีมันอันนี้แหละยังว่าคนเรามันเห็นดีว่าเป็นชั่วเห็นชั่วว่าเป็นดีไปท่านจึงเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้เมื่อไม่รู้แล้วมันเป็นอย่างนี้แหละคนเรามันเห็นผิดเป็นชอบไปในพระธรรมวินัยการหัวเราะมันเป็นการร้องไห้ในพระธรรมวินัยนั่นมันโกงกันข้ามเลยการหัวเราะแสดงถึงความเพลิดเพลินเจริญใจในโลกนี้ให้ในธรรมในวินัยแล้วโลกนี้ไม่เป็นสิ่งที่ควรจะหัวเราะรื่นเริงบันเทิงอะไรเลยมันเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆคอยบีบคั้นอยู่เสมอไปอย่างนี้เลยเช่นความแก่ความเจ็บป่วยไข้ทนทุกข์ทรมานในร่างกายสังขารอยู่หมู่นี้นะอันผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นแล้วจึงเบื่อหน่ายเพราะว่าอาศัยรูปนามอันนี้ไปก็รู้อยู่แล้วว่าอาศัยไปไม่ได้นานเลยเดี๋ยวมันก็จะแตกจะดับทำลายลงไปแล้วรูปนามอันนี้มันจะอยู่ไม่ได้คงทนถาวรอะไรเลยนี่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงเบื่อหน่ายในความเป็นอยู่อันนี้จึงปรารถนาอยากจะพ้นจากชาติความเกิดอันนี้ไปเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าทรงลำพึงก่อนที่พระองค์จะเสด็จออกบวชนั่นแหละทรงลำพึงว่าความเกิดนี่มันเป็นทุกข์เพราะเกิดมาแล้วมันแก่มันเจ็บมันตายถ้าเกิดมาแล้วมันไม่แก่เจ็บตายมันก็ไม่มีทุกข์แหละอันนี้มันไม่เป็นเช่นนั้นธรรมดาไม่เป็นอย่างนั้นธรรมดาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานี่ท่านพูดรวมๆเลยทุกสิ่งแหละที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองก็ตามล้วนแต่เกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกันหมดเลยถ้าผู้มันพิจารณาเห็นอย่างนี้ด้วยปัญญาตาใจของตนแล้วมันก็เกิดความเบื่อหน่ายแน่นอนนะถ้าไม่มันพิจารณาเห็นแจ้งอย่างว่าเนี่ยมันว่ามีสิ่งล่อหลอกให้ยินดีอยู่ในโลกเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นมาให้วิจิตรพิสดารอย่างเห็นเข้าแล้วโอ้เกิดความยินดีพอใจอยากจะได้มาเป็นสมบัติของตนอันนี้แหละจิตใจยังว่ามันเมื่อไม่อบรมให้เกิดปัญญาความรู้ความฉลาดแล้วมันหลงกลของกิเลส
กิเลสหลอกให้ติดให้คล้องอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆหมดนี้มันเป็นสิ่งที่น่าคิดน่าพิจารณาจริงๆนะเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยเมื่อไม่ได้ภาวนาสมาธิแล้วปัญญาไม่เกิดความคิดก็ไม่มีความใคร่ควรพิจารณาตัวเองก็มีไม่ได้เพราะว่ามันถูกโมหะครอบงำจิตใจนี่นะดังนั้นนะมันถึงอ่านตัวเองไม่ออกคนเราส่วนมากเลยอยู่ไปตามยถากรรมไม่รู้ว่าจะละความชั่วทำความดีได้อย่างไรไม่รู้ว่าจะชำระจิตใจนี่ให้ผ่องใสสะอาดไปได้อย่างไรไม่รู้เลยไม่รู้ก็เพราะว่าไม่ได้สนใจฟังทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละไม่ได้ค้นคว้าตำรับตำราบ้างไม่ได้สมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิตอยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆจะให้มันเกิดความรู้ความฉลาดในธรรมขึ้นมาไม่ได้เลยมันเป็นอย่างนั้นผู้ที่เกิดความรู้ความฉลาดในธรรมได้ก็เพราะอาศัยการเสวนากับนักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายบ่อยๆแต่ลำพังเพียงก็ไปดูตำรับตำราเฉยๆนี่บางคนก็ไม่รู้แนวทางปฏิบัติซ้ำเลยเพราะว่าตำราท่านแสดงไว้อย่างพิสดารกว้างขวางไม่ทราบว่าจะปฏิบัติอย่างไรอย่างนี้เลยต่อเมื่อได้มาฟังธรรมะที่ท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายท่านกลั่นกรองเอามาจากมโนธาตุนู่นว่าทางนี้จะเป็นทางลัดทางตรงไปสู่ความพ้นทุกข์ท่านเห็นอย่างไรแล้วท่านก็นำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังผู้มีบุญวาสนาได้ฟังแล้วก็เห็นตามก็เหมือนอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นนะว่าขันธ์ทั้งห้าอันนี้นะไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีเพราะมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนมันวิบัติมันรู้จักแตกจักดับไม่ควรที่จะชื่นชมยินดีควรที่จะเบื่อหน่ายถ้าพูดตามหลักแห่งความจริงแล้วนะถ้าไม่เบื่อหน่ายมันก็ไม่คลายความยึดความถือไม่คลายความกำหนัดยินดีนี่ดังนั้นนะต้องเบื่อหน่ายต้องสอนใจเนี่ยให้เบื่อหน่ายอยู่เสมอไปถ้าเบื่อหน่ายแล้วต้องไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นเหรออันนั้นก็ผิดธรรมผิดวินัยด้วยไม่ถูกทางแม้แต่น้อยเดียวบุคคลเมื่อเบื่อหน่ายในสังขารร่างกายแล้วไปดื่มยาพิษเข้าไปบอกยิงตัวตายอะไรหมดนี้นะไม่ถูกทางเลยพระพุทธเจ้าไม่ได้อำนวยการอย่างนั้นเลยก็เมื่อพิจารณาเห็นว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเราอาศัยขันธ์ห้านี้ไปมันก็เป็นทุกข์ไปอยู่อย่างนี้แหละเพราะมันไม่เที่ยงนี่มันแปรปรวนกระทบกระทั่งกับดวงจิตนี้อยู่เสมอแล้วทำยังไงถึงจะพ้นจากขันธ์ห้านี้ได้ก็อย่าไปยินดีในเวลาขันธ์ห้านี้มันเจริญในเวลาขันธ์ห้านั้นมันมีกำลังเรี่ยวแรงดีก็จะไปหลงไปเพลินยินดีพอใจกับขันธ์ห้านี้โดยพิจารณาเห็นว่าความเจริญของขันธ์ห้านี้ไปได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองแล้วมันก็เริ่มเสื่อมลงมันไม่อยู่คงที่ในที่สุดมันก็แตกทำลายลงอย่างนี้แหละพิจารณาเห็นอย่างนี้บ่อยๆเข้านะ
ก็จะเห็นแจ้งลงไปว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนไม่ควรที่จะไปหลงยินดียินร้ายกับมันควรปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันอย่างนั้นมันแปรปรวนไปยังไงก็รู้ตามสภาพความจริงของมันไปอย่างนั้นเพราะเราบังคับมันไม่ได้เนี่ยถ้าบังคับได้ใครจะไปให้มันแปรปรวนไปล่ะจะให้ปล่อยให้โลกภัยเบียดเบียนไม่มีถ้าบังคับได้นะก็จะให้เป็นผู้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆและถ้านิมิตเอาได้ตามประสงค์แต่นี่มันไม่ได้นี่บังคับไม่ได้เลยก็เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงสอนให้วางอุเบกขาลงต่อขันธ์ห้านี่แหละพูดกันอย่างกระทัดรัดหลังจากที่เราพิจารณาโดยเหตุผลต่างๆมาแล้วนะมาลงมติเอาว่าขันธ์ห้านี้ไม่ควรยึดถือควรปล่อยวางให้จิตเป็นอุเบกขาวางเฉยต่อขันธ์ห้านี้ให้ได้เมื่อลงความเป็นอย่างนี้แล้วก็พยายามนะพยายามปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงไว้ตามสภาพเมื่อปล่อยวางแล้วหมายความว่าเมื่อมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนไปก็กำหนดรู้ตามเป็นจริงไปอย่างนั้นจะไปบังคับไม่ให้มันแปรปรวนไม่ได้เมื่อมันเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากก็รู้ตามสภาพความจริงมันไปอย่างนั้นก็ขันธ์ห้านี่มันเป็นทุกข์ทนได้ยากต่างหากไม่ใช่เราเป็นทุกข์ทนได้ยากนะไอ้ดวงจิตนี้ถ้ามันรู้เท่าแล้วมันไม่ทนได้ยากลำบากมันไม่ยึดถือแล้วมันก็อยู่โดยลำพังตนเองไม่เข้าไปยึดถือขันธ์ห้านั้นแล้วจิตนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์นะอันจิตที่เป็นทุกข์กระวนกระวายเพราะมันไปยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่แหละมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะดังนั้นน่ะการเจริญสมถะวิปัสสนาในพุทธศาสนานี่ความมุ่งหวังสุดท้ายแท้ก็คือให้ละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นต่างๆทั้งภายในทั้งภายนอกทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปณิตอะไรต่ออะไรตามรู้ตามเห็นให้หมดเลยแล้วปล่อยวางตามสภาพดังแสดงมาต้องอดต้องทนไม่มีใครทำความดีให้แก่ตนมีแต่ตนของตนเท่านั้นทุกคนจะมีความสุขได้ก็เพราะการฝึกตนนี่แหละควรพากันพิจารณากันให้มันเห็นว่าราคะโทสะโมหะกิเลสเหล่านี้ควรเบื่อหน่ายจริงๆเพราะมันทำให้เราเกิดความทุกข์มานับชาติไม่ถ้วนแล้วถึงแม้ว่าเราจะระลึกชาติผลหลังไม่ได้ก็ตามแต่มันก็เป็นความจริงเพราะมีปัจจุบันนี้แหละที่เป็นสักขีพยานปัจจุบันนี้ตนเป็นทุกข์กับกิเลสตัณหาฉันใดอดีตที่ล่วงมาแล้วก็เป็นทุกข์ฉันนั้นแหละอนาคตที่ยังไปไม่ถึงต่อไปมันก็จะเป็นทุกข์อย่างนี้แหละถ้าหากว่าเราไม่เพียรพยายามละกิเลสอันเป็นปัจจุบันนี้เสียดังนั้นให้พิจารณาให้มันเห็นตัวกิเลสถ้าไม่เห็นตัวของมันก็ไม่เบื่อหน่ายเหมือนอย่างคนที่ไม่รู้ว่างูตัวนี้มันมีพิษแล้วไปจับมันเข้ามันก็กัดเอาก็ได้รับทุกขเวทนาอันนี้ก็เช่นเดียวกันแหละผู้ที่ไม่รู้จักตัวของกิเลสก็ไปยึดไปถือมันเข้าธรรมดากิเลสมันเป็นของร้อนอยู่ตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วเมื่อไปยึดมันเข้ามันก็เผาเอาอุปมาก็เหมือนไฟซึ่งธรรมชาติมันร้อนอยู่แล้วพอเอามือไปจับมันเข้าไฟมันก็ไหม้มือได้รับทุกขเวทนาเป็นแผลเบอะหวะแต่ถ้าหากว่าเราไม่เอามือไปจับ
มันก็ไม่เผาเราให้เดือดร้อนเจ็บปวดเลย โอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับ ทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ